วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเรามาที่หมายนะครับเป็นนาที่บ้านผมเองนะฮะก็นี่กำลังจะเกี่ยวนะครับอีกประมาณสัก2-3 อาทิตย์ก็เกี่ยวแล้วนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปในนี้นะครับเห็นทางล่องเนี่ยเราจะบุกเข้าไปขับมอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้นะครับขับมอเตอร์ไซค์คันนี้เข้าไปนะครับเพราะว่านาเราอยู่ข้างในนู้นนะบ่อเราอยู่ในนู้นนะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้จะล่วงล่องหรือเปล่า นะครับมาทางหนึ่งก็นาฮะโอ้นะครับเป็นน้ำกว้างๆเลยนะครับยันโน่นไปป่าทูบไปเลยยาวไปอีกนะครับก็นะครับหมายนี้เป็นนาที่บ้านนะครับอีกหน่อยอาจจะทำเป็นบ่อตกปลานะครับอีกสักขอเวลาอีกพักหนึ่งนะครับอาจจะเป็นบ่อตกปลานะครับเดี๋ยวเราจะทำทางเข้ารถยนต์นะครับอาจจะเป็นบ่อตกปลาอาจจะเฉยๆนะมองโครงการไว้นะครับที่เรามองอันนี้ก็จะเป็นป่าทูบนะครับเป็นหมายที่เราตกกันนะครับอันนี้ก็เป็นอุโมงค์ไผ่ผมเรียกว่าอุโมงค์ไผ่แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอุโมงค์ต้นไผ่นะครับปลาเพียบปล่อยไว้แล้วนะครับถึงแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับอยู่กันที่นานะครับกับคัน 1.8 นะครับ 1.8 วันนี้ถักด้ามเองด้วยสวยไหม เอาคันตกกุ้งมาฟิชเจอริ่งกับหมายให้กับอะไรดูก็สวยขึ้นนะครับวันนี้ลมเย็นสบายดีครับลงปุ๊บมาปั๊บเลยไม่รู้จะเกินเปล่าตัวนี้โอ้ยตกตัวมันใหญ่ฮะพันมั่วยิ่งรีบยิ่งพันนะแต่ปลาหมออย่าลืมผ้านะครับก็วันนี้นะครับเล่นกับเบ็ดเบอร์เล็กๆเลยเห็นไหมเล็กไหมเป็นเบอร์เล็กๆอย่างนี้เลยเหยื่อนะครับวันนี้ผมเล่นขอเดียวนวดนิ่มนะครับนวดนะครับแล้วก็ตกเป็นบาลานซ์แตะนะครับน้ำมันตื้นมากก็เลยตกเป็นบาลานซ์แตะน้ำสักฟุตครึ่งพอดีจะชิงให้วัดก่อนนะครับเพราะว่าปลาหมอเป็นปลาที่กินแล้วกลืนเลยนะครับพอมีอาการนิดๆหน่อยๆผมก็จะวัดก่อนละ
วัดไม่ค่อยติดอ่ะเนี่ยนะครับถ้าเราชิงวัดก่อนที่มันจะกลืนนะครับมันก็จะติดมุมปากติดขอบปากเงี้ยครับปลาหมอคือเราปลดได้มันไม่ได้กลืนเข้าไปแต่ถ้าเราไม่ชิงวัดเข้าปากกลืนขี้เกียจผูกเพจใหม่อะไรใหม่หมดตัวนี้เป็นปลานิลนะครับเป็นปลานิลธรรมชาตินะครับเป็นหาตัวใหญ่ยากอะที่เนี่ยเพราะว่าคือเราไม่ได้ห้ามชาวบ้านนะครับคือจะเข้ามาตกอะไรก็เข้ามาได้นะครับเราไม่ได้ห่วงนะครับแต่อย่ามาลงขายอย่ามาทอดแหพอนะครับปลานี่ได้เดี๋ยวเราจะไปปล่อยบ่อลูกที่บ้านนะครับเอาไปปล่อยลูกที่บ้านนะครับตัวมันใหญ่แท้หมอนาแท้
ปั่นประสาทจัดเลยอะปลานิ่นนะครับตัวกำลังใส่บ่อเลย